เวลา1 ปีเป็นกรอบเวลาที่ดีที่จะริเริ่มทำสิ่งใหม่ๆ1 ปีไม่นานมากจนเราต้องจบลงด้วยการผัดวันประกันพรุ่งและก็ไม่สั้นเกินไปดังนั้นเราจึงสามารถตั้งเป้าหมายที่น่าสนใจและทะเยอทะยานได้มากขึ้นด้วยคำพูดทั้งหมดเกี่ยวกับภาวะถดถอยและภาวะเศรษฐกิจตกต่ำผู้คนส่วนใหญ่ต้องการความสงบทางจิตใจมากขึ้นแต่ก็ยังให้ความสำคัญกับความเป็นอิสระทางการเงินหากคุณต้องการเพิ่มศักยภาพในการหารายได้ในปีนี้ วันนี้เราเลยจะมาแนะนำ3ทักษะอย่างที่คุณควรจะลงทุนซึ่งคุณสามารถสร้างทักษะเหล่านี้ได้ไม่ยากและไม่ต้องใช้เงินอะไรมากมายในขณะที่การอ่านหนังสือและการลงทุนเรียนหลักสูตรต่างๆมีค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณหนึ่งแต่ความสำเร็จของคุณส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับการใช้เวลาไปกับสิ่งที่คุ้มค่าและใช้ความพยายามไปกับสิ่งที่เหมาะสมและที่สำคัญอย่าปล่อยให้ข้อแก้ตัวที่แสนจะธรรมดามาขัดขวางคุณเช่น ฉันไม่มีเวลาเลย ฉันยุ่งเกินไปกับการทำอะไรใหม่ๆ และฉันจะเริ่มต้นทำมันพรุ่งนี้หรือวันอื่นๆในอนาคต ทำไมต้องหาข้อแก้ตัวในเมื่ออนาคตทางการเงินของคุณเองก็อยู่ในความเสี่ยงอยู่แล้ว วันนี้ผมนิววีรชัยเลยจะมี3ทักษะง่ายๆที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังในพอดแคสต์วันนี้ครับ เรามาเริ่มข้อแรกกันนะครับหรือทักษะแรกคือความสามารถในการจดจ่อกับงานที่สำคัญ คนมักจะพูดถึงเรื่องการหาเงินด้วยวิธีต่างๆมากมายแต่เรื่องเหล่านั้นจะไม่มีประโยชน์ถ้าคุณไม่สามารถทำใจให้สงบและจดจ่อกับงานที่สำคัญได้จำไว้นะครับในโลกของธุรกิจไม่ใช่เรื่องของการทำอะไรแต่เป็นเรื่องของการทำยังไงมากกว่านี่เป็นหนึ่งในสิ่งสำคัญที่ผมเรียนรู้มาผมเห็นคนล้มเหลวในการสร้างธุรกิจประเภทเดียวกันแต่ละคนทำต่างกันไปและเมื่อคุณสามารถจดจ่อกับสิ่งที่สำคัญได้ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ การสร้างธุรกิจออนไลน์หรืองานเสริมนอกเวลาหรือแม้กระทั่งการปรับปรุงความสัมพันธ์บางอย่างคุณก็สามารถทำอะไรได้มากขึ้นเราจึงมักได้ยินคำพูดที่ว่าผมวางแผนอะไรไว้เยอะแยะแต่ก็ไม่เคยทำให้เสร็จหรือได้ลงมือทำเลยนั่นคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่พูดกันเมื่อพวกเขาไม่สามารถทำให้สิ่งที่ตั้งใจว่าจะเริ่มลงมือหรือวางแผนให้สำเร็จได้มันเป็นเรื่องธรรมดาครับเพราะพวกเขาไม่รู้วิธีที่จะปรับปรุงความสามารถในการโฟกัสหรือจดจ่อกับสิ่งที่สำคัญซึ่งวันนี้ผมมีขั้นตอนง่ายๆ3ข้อมาเล่าสู่กันฟังข้อแรกคือการกำหนดลำดับความสำคัญของสิ่งที่สำคัญจริงๆการทำให้น้อยลงนั่นคือกุญแจสำคัญลองคิดดูนะครับส่วนใหญ่ของสิ่งที่เราทำในแต่ละวันมักเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นจริงๆถ้าคุณอยากมีความสามารถในการโฟกัสมากขึ้นให้ลองจดจ่อรายการสิ่งที่สำคัญที่สุด 3-4 อย่างที่คุณต้องทำให้เสร็จในแต่ละวันและยึดหัวข้อเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ต้องทำจริงๆส่วนเรื่องอื่นๆของวันนั้นคุณสามารถทำได้หลังจากที่คุณทำงานสำคัญเหล่านั้นเสร็จแล้วมาต่อที่ขั้นตอนที่2นะครับคือหลีกเลี่ยงสิ่งที่เข้ามารบกวนคนเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกบีบบังคับได้เพราะฉะนั้นสมาร์ทโฟนและเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆก็เลยเข้ามาครองชีวิตของคนส่วนใหญ่เมื่อคุณกำลังทำงานที่สำคัญและจริงจังคุณควรขจัดสิ่งที่อาจทำให้คุณเสียสมาธิได้ออกไปคุณเคยเปิดมือถือเล่นเพื่อพักจากงานแล้วก็ทำให้ส่วนใหญ่ของพลังสมองของคุณถูกกลืนไปหรือเปล่าครับดังนั้นขจัดสิ่งรบกวนเหล่านั้นจะดีกว่าเพราะส่วนใหญ่ของสิ่งเหล่านั้นสามารถรอได้และขั้นตอนที่3นะครับคือจัดการกับเซโรโทนินของคุณคนส่วนใหญ่มักล้มเหลวในการโฟกัสสิ่งต่างๆที่สนใจจริงๆหรือตั้งใจทำจริงๆเพราะพวกเขาไม่สนใจกับกลไกทางชีววิทยาที่ช่วยให้พวกเขาทำงานได้เซโรโทนินเป็นสารเคมีที่ซับซ้อนซึ่งควบคุมอารมณ์ของคุณอยู่รวมทั้งฟังก์ชันต่างๆของร่างกายด้วยเมื่อคุณขาดเซโรโทนินความสามารถในการทำงานของคุณและผลงานในแต่ละวันของคุณทุกอย่างเหล่านั้นจะได้รับผลกระทบทั้งหมดแล้วคุณจะทำอย่างไรเพื่อให้มันอยู่ในระดับที่ดีเสมอคำตอบก็คืออาหารที่ดีต่อสุขภาพการออกกำลังกายที่พอเพียงและการนอนหลับที่เพียงพอเป็นกุญแจสำคัญสำหรับเรื่องนี้และรวมถึงการทานอาหารที่มีปริมาณของโปรไบโอติกที่ดีตามงานวิจัยล่าสุดก็ช่วยเรื่องนี้ได้เหมือนกันนะครับเมื่อคุณรวมส่วนผสมทั้ง3ข้อข้างต้นนี้เข้าด้วยกันคุณจะสามารถจดจ่อกับงานที่ต้องการได้ดีขึ้นเมื่อคุณต้องการครับมาต่อกันที่ทักษะที่2นะครับคือการพัฒนาการตัดสินใจให้ดีขึ้นในปี 1929 เมื่อเกิดวิกฤตตลาดหุ้นอย่างรุนแรงซึ่งนำไปสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยในทศวรรษที่ 1930 คนส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบอย่างมากแต่ไม่ใช่กับชายคนหนึ่งในวอลล์สตรีท
ที่ชื่อว่าเจสซี่ลิเวอร์มอร์เขาเดิมพันทางตลาดหุ้นกับบริษัทใหญ่ๆโดยเดิมพันว่าหุ้นจะตกซึ่งเมื่อเกิดวิกฤตตลาดหุ้นขึ้นมาเขาจึงทำกำไรไปถึง$100 ล้านซึ่งมีค่าเกือบ 1.5 พันล้านดอลลาร์ในปัจจุบันภายในเวลาไม่กี่วันเท่านั้นแต่พอถึงปี 1940 ลิเวอร์มอร์กลับหมดตัวและต่อมาเขาก็ฆ่าตัวตายสาเหตุของปัญหาทางการเงินของเขาคือการตัดสินใจผิดพลาดครั้งแล้วครั้งเล่าจริงๆแล้วเขาควรจะเกษียณเมื่อเขาทำเงินได้$100 ล้านเมื่อปี 1930 ซึ่งขณะนั้นเขาอายุเพียง 53 ปียังพอมีชีวิตอยู่พอที่จะทำสิ่งต่างๆที่เพลิดเพลินได้อีกมากแต่เขาปล่อยให้ความโลภเข้าครอบงำการตัดสินใจของเขาไม่ว่าคุณจะทำเงินได้มากเพียงใดถ้าคุณตัดสินใจผิดพลาดคุณก็จะพบกับความพังพินาศในท้ายที่สุดกุญแจสำคัญในการสร้างความมั่งคั่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือการหลีกเลี่ยงการล่มสลายทางการเงินดังที่วอร์เรน บัฟเฟตต์เคยได้พูดไว้ว่าเราห่วงว่าความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆของเราในวันนี้อาจส่งผลเสียต่อการเล่นของเราในวันพรุ่งนี้เราก็ต้องระวังไม่ให้ทำอะไรที่ใหญ่โตจนอาจส่งผลร้ายตามมาทีหลังสิ่งที่ซับซ้อนในการตัดสินใจของคุณคือคุณไม่สามารถควบคุมผลลัพธ์ได้อย่างเต็มที่เพราะ 1. คุณอาจจะตัดสินใจผิดแต่โชคดีและกลายเป็นผู้ชนะและ 2. เป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดแล้วแต่ก็ยังได้ผลลัพธ์ที่ไม่ดีอยู่นั่นเป็นเพราะมันมีปัจจัยอีกมากมายที่มีอิทธิพลในชีวิตจริงของเราที่ไม่สามารถควบคุมได้ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจนักการเมืองไวรัสและอื่นๆอีกมากมายครับดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณทำได้คือทำให้กระบวนการตัดสินใจของคุณเป็นในทางที่ดีที่สุดเสมอเพราะสิ่งนั้นอยู่ภายใต้การควบคุมของคุณเองมาถึงทักษะสุดท้ายนะครับคือการชักชวนและการโน้มน้าวใจคนการโน้มน้าวใจคนเนี่ยเป็นทักษะที่สำคัญมากสำหรับการสร้างรายได้ตามที่คุณซิกซิกล่าผู้ฝึกการสอนการขายระดับตำนานได้กล่าวไว้ว่าถ้าคนชอบคุณพวกเขาจะฟังคุณและถ้าพวกเขาเชื่อใจคุณพวกเขาก็จะทำธุรกิจกับคุณเองไม่ว่าคุณจะขายตัวเองขายไอเดียของคุณหรือแค่พยายามโน้มน้าวใจใครสักคนให้เห็นด้วยกับคุณการชักชวนและการโน้มน้าวใจก็เป็นส่วนสำคัญของชีวิตประจำวันแต่สิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้คือคนไม่อยากถูกว่ารู้สึกขายอยู่ในความหมายดั้งเดิมนะครับแต่ให้คิดว่าการขายเป็นวิธีแก้ปัญหาให้กับคนอื่นการชักชวนและโน้มน้าวใจคือเรื่องของการสื่อสารในทางที่เข้ากับจิตใจของผู้คนมันคือศิลปะบวกกับวิทยาศาสตร์ของการสื่อสารความคิดของเราในลักษณะที่ทำให้ผู้คนพบว่ามีประโยชน์และสร้างแรงบันดาลใจด้วยซ้ำนั่นคือวิธีที่คุณชักชวนและโน้มน้าวให้ผู้คนเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำไม่ว่าคุณจะขายสินค้างานบริการหรือความคิดของคุณเองผู้ที่มีทักษะการชักชวนและโน้มน้าวที่ยอดเยี่ยมสุดท้ายแล้วก็จะกลายเป็นผู้นำเป็นพนักงานขายที่เก่งกาจเป็นนักพูดสาธารณะนักเขียนหรือแม้กระทั่งผู้ประกอบการที่มีประสิทธิภาพและยังเป็นเพื่อนที่ดีในการสนทนาทั่วไปอีกด้วยเมื่อคุณเรียนรู้ทักษะการชักชวนและโน้มน้าวจิตใจคนมันจะส่งผลให้โดยรวมของคุณดีขึ้นอย่างแน่นอนครับเรามาสรุปส่งท้ายกันสักนิดนะครับสิ่งดีๆเนี่ยมักจะต้องใช้เวลาและนี่คือความจริงคุณไม่สามารถเรียนรู้ที่จะร่ำรวยได้โดยการอ่านบทความเพียง1บทความหรือฟังพอดแคสต์เพียงแค่พอดแคสต์เดียวผมเองก็อยากให้มันง่ายกว่านี้แต่การเรียนรู้และการที่จะเชี่ยวชาญทักษะที่ยากมักต้องใช้เวลาและการลองผิดลองถูกอย่างมากมายและ1ปีเป็นเวลาที่ดีในการพัฒนาทักษะทั้ง3นี้ให้ดีขึ้นและปีถัดไปชีวิตของคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนครับขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางไปกับเราในวันนี้หวังว่าคุณจะพบกับแรงบันดาลใจและความรู้ใหม่ๆจากเราอย่าลืมที่จะกดติดตามและแบ่งปันความคิดของคุณเกี่ยวกับรายการนี้ติดตามเราได้ที่ YouTube นิววีรชัยและอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดรายการใหม่ๆจากเราในทุกเช้าวันจันทร์พุธศุกร์ขอให้ทุกคนมีวันที่สดใสและเต็มไปด้วยพลังแล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไปนะครับสวัสดีครับ